เต็มพอเต็มก็ป้าให้ลบออกอีกทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวหนูเอาลงใน YouTube แล้วก็ลบออกไปอ๋อหนูจะลง YouTube เหรอใน YouTube อ่ะน้ำมือสั่นอย่างนี้เนี่ยนะเอาไปลงใครจะดูล่ะแล้วยิ่งมาพูดกันอีกลบสักอย่างนี้มันก็มีสิทธิ์แล้วไม่บอกให้แม่เงียบล่ะตลกดูกับดูทะเลาะกันไม่มี